สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ค่ชมะเจอกันอีกแล้วนะคะกับ 66 Property นะคะวันนี้นะคะอุ๋มหรือพี่อุ๋มนะคะหรือพี่อุ๋มมี่กับน้องปามี่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะน้องปามี่ก็เป็นหนึ่งในพนักงานขายของเรานะคะซึ่งสามารถพูดภาษาจีนได้ด้วยนะคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะที่นี่น้องปาล์มวันนี้นะคะปามจะพามาชมบ้านสำหรับขายนะคะอยู่ที่อำเภอไดสะเก็ดค่ะหมู่บ้านอะไรคะหมู่บ้าน Follow View ค่ะค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่นะคะเป็นสไตล์โมเดิร์นโคโลเนียลนะคะขนาดที่ดิน214ตารางวาแล้วก็พื้นที่ใช้สอย450ตารางเมตรนะคะมีทั้งหมด5ห้องนอน5ห้องน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะบรรยากาศของบ้านนะคะดีมากๆเลยนะคะอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบนะคะด้านหน้าเนี่ยเราจะเป็นเลคหรือทะเลสาบนะคะแล้วก็เป็นที่ดินว่างเปล่าค่ะด้านหลังจะเป็นลำเหมืองนะคะแล้วก็มีวิวภูเขาด้วยค่ะเดี๋ยวตามอุ๋มและน้องปาล์มมานะคะเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในบ้านค่ะตามมาเลยค่ะบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีพื้นที่ด้านหน้านะคะซึ่งจะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะคะพื้นโรงจอดรถเนี่ยจะเป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายนะคะสีเทาดำนะคะรั้วคอนกรีตสีขาวนะคะประตูรั้วก็จะเป็นโลหะสีดำนะคะพ่นสีดำไว้ค่ะพื้นที่ฝั่งหน้าบ้านก่อนจะถึงตัวบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ราวๆ120ตารางวานะคะซึ่งจะแบ่งเป็นโซนของโรงจอดรถในร่มนะคะสามารถจอดได้2คันนะคะแล้วก็เป็นสนามหญ้าแล้วก็มีสระว่ายน้ำค่ะเพิ่งรีโนเวทเสร็จนะคะแล้วก็ย้ายเข้าอยู่ได้ประมาณ4เดือนเท่านั้นเองนะคะเจ้าของก็เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวต่างชาติค่ะแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดบ้านหลังนี้นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะใช่ค่ะระบบไฟตรงสนามก็จะเป็นจากโซลาร์เซลล์นะคะค่ะด้านหน้าเราจะปูกระเบื้องนะคะชั้นล่างเนี่ยจะมี2ห้องนอนนะคะ1ห้องรับแขก1ห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็1ห้องครัวค่ะไปชมในบ้านกันค่ะตัวบ้านนะคะทาสีขาวนะคะใช่ค่ะแล้วก็สะอาดตาเลยค่ะก็จะมีกลิ่นอายของการตกแต่งสไตล์อังกฤษนะคะใช่ค่ะนิดหน่อยนะคะแต่บ้านหลังนี้เนี่ยห้องครัวนี่จะออกเป็นแนวเอเชียนนิดนึงนะคะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องโถงนะคะตรงนี้เข้าประตูใหญ่มานะคะเราก็จะเจอบันไดอยู่ด้านขวามือนะคะถ้าเราหันหน้าเข้าหาตัวบ้านค่ะนะคะค่ะเข้ามาเราก็จะเจอกับห้องโถงที่เป็น Open Space นะคะค่ะก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะห้องดูทีวีค่ะห้องนอนจะมี2ห้องแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องครัวต่อแล้วค่อยเข้าห้องนอนนะคะห้องครัวก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะปูพื้นกระเบื้องเซรามิกแล้วก็เคาน์เตอร์ไอแลนด์ก็ประมาณ2เมตรคูณ 2.5 เมตรนะคะเป็นสโต๊ฟหรือเตาระบบแก๊สนะคะแล้วก็มีฮูดดูดอากาศดูดควันนะคะมีเก้าอี้ให้นั่งรับประทานอาหารนะคะเขาเรียกว่าbreakfast นะคะ chair แล้วก็จะเป็นห้องครัวแบบง่ายๆค่ะแต่สามารถ build in เพิ่มได้นะคะหากต้องการเครื่องล้างจานนะคะก็สามารถที่จะเพิ่มไปใต้เคาน์เตอร์นะคะซึ่งจะสูงพอสมควรเลยอันนี้สูงจากมาตรฐานนะคะก็จะเป็นสูงประมาณ90 เซนนะคะปกติแล้วเมืองไทยเนี่ยเขาจะทำไว้แค่80 เซนนะคะตรงนี้ก็จะสามารถเอาเป็นช่องที่จะเอาเครื่องเตาอบหรือโอเว่นนะคะใส่ตรงนี้ได้ค่ะค่ะพื้นที่ใช้สอยในครัวก็ค่อนข้างมีพื้นที่เยอะนะคะสามารถที่จะเพิ่มตู้เก็บของตรงนี้ได้เช่นกันนะคะพอดีเขาทำไว้ง่ายๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้อง
ไปมาต่างประเทศช่วงนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องโควิดนิดนึงก็เลยอยู่แต่ว่าแพลนจะกลับต่างประเทศนะคะเดือนหน้านี้แล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ด้านหลังเนาะให้มันเสร็จในส่วนของห้องครัวไปก่อนละกันค่ะค่ะจะมีประตูละมุงลวดนะคะวินของบานของวินเซอร์นะคะลงมาก็จะมีสเต็ป2ขั้นนะคะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นลานกว้างๆนะคะเป็นลานสามารถที่จะเป็นลานซักล้างกว้างๆนะคะหรือจะมีบาร์บีคิวนะคะปาร์ตี้ด้านนอกค่ะตอนแรกเนี่ยแพลนว่านะคะจะมีครอบครัวนะคะย้ายมาอยู่ด้วยกันหลายๆคนก็เลยเตรียมพื้นที่ไว้เยอะนะคะสำหรับปาร์ตี้ครอบครัวนะคะแต่ว่าตอนนี้คือมาไม่ได้เลยนะคะสถานการณ์โควิดแล้วการล็อกดาวน์ประเทศของเรานะคะใช่ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะคะแล้วก็แทงเก็บน้ำมีเครื่องกรองน้ำด้วยค่ะค่อนข้างจะกว้างเลยนะคะตรงนี้เนี่ยถ้ากะด้วยสายตาคร่าวๆนะคะความกว้างจากตรงตัวบ้านมาถึงขอบกระเบื้องเนี่ยจะประมาณ4 เมตรนะคะแต่ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะประมาณ5 เมตรแต่ยาวถึงประมาณ15 เมตรค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นคลองนะคะเป็นคลองซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ประมาณเกือบ10 เมตรเลยนะคะเป็นคลองที่มีน้ำไหลค่ะแล้วก็จะมีวิวภูเขาอยู่ทางด้านนี้นะคะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างร่มรื่นเลยค่ะอากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนเลยพื้นที่ด้านหลังนะคะก็ยังมีสวนที่เป็นดินนะคะซึ่งจะสามารถปลูกผักสวนครัวได้ด้วยนะคะค่อนข้างกว้างดีเนาะสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะด้านหลังค่ะสามารถเดินได้รอบนะคะตรงด้านนี้เนี่ยก็จะทะลุไปทางสระว่ายน้ำได้ค่ะนะคะมุมนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชม2 ห้องนอนนะคะของชั้นล่างแล้วก็ในส่วนของห้องพักผ่อนค่ะตรงนี้จะเป็นห้องดูทีวีนะคะก็จะมีโซฟา มีโคมไฟนะคะโทนนะคะก็จะเป็นโทนสีขาวเทาแล้วก็เล่น colorful นิดหน่อยโดยการใช้สีแดงและสีเหลืองนะคะมันจะเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างจะ mix นะคะไม่ว่าจะเป็นมันเป็นโมเดิร์นโคโลเนียลแต่ก็ผสมแบบคอตเทจนะคะแบบสไตล์วินเทจนิดนึงนะคะในเฟอร์นิเจอร์บางจุดนะคะใช่ค่ะจะสังเกตได้ว่าบนเพดานนี้จะตกแต่งเป็นไฟใช่ไหมคะใช่ค่ะเราก็จะเน้นความโมเดิร์นอยู่ที่เพดานนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟและการวิ่งของเส้นไฟเนี่ยนะคะก็จะแบบมีอารมณ์แบบสนุกอยู่นะคะไม่น่าเบื่อค่ะก็เหมาะกับครอบครัวที่ยังคือมันเหมือนหลายเจเนอเรชันนะคะมันเหมาะสำหรับหลายเจเนอเรชันไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพักอาศัยอยู่ร่วมกับรุ่นลูกหลานแล้วก็รุ่นหลานนะคะก็จะเป็น3 generation เลยของรุ่นนี้นะคะบ้านนี้ตั้งใจสร้างไว้เพื่อ3 generation คือจะมีผู้สูงอายุเนี่ยเตรียมห้องไว้เพื่อว่าเผื่อใช่ค่ะสะดวกสบายใช่คุณตาคุณยายมาแล้วก็มาเยี่ยมก็จะได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ก็ใช้ห้องนอนชั้นล่างเดี๋ยวน้องปาล์มพาชมห้องนอนชั้นล่างค่ะค่ะปาล์มจะพามาชมห้องนอนชั้นล่างนะคะด้านในเนี่ยก็จะตกแต่งติดไฟบนเพดานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีโต๊ะทำงานจริงๆแล้วเนี่ยห้องบ้านหลังนี้จะมี5 ห้องนอนใช่ไหมคะแต่ว่าห้องนอน2 ห้องนอนด้านล่างเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนเองเป็นสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นห้องทำงานได้ค่ะหรือว่าห้องนอนก็ได้เวลามีเกสต์มาด้วยความที่พื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะคะประมาณ6 เมตรคูณ 6 เมตรนะคะด้านหน้าเนี่ยเราจะมองเห็นโรงจอดรถแล้วก็สวนนะคะแล้วก็คือพื้นที่เนี่ยมันสามารถใช้ได้มากกว่าการทำเป็นห้องนอนนะคะอาจจะถ้าลูกค้ามีไอเดียที่จะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องอย่างอื่นนะคะก็สามารถทำได้เพราะว่า
แนวมันออกมาก็ไม่เชิงว่าจะเป็นห้องนอนอย่างไฟที่ ใช่ เล่น ค่ะ ตรงโคมไฟบนเพดานเนี่ยก็ดูสนุกสนานนะคะอาจจะสามารถทำเป็นออฟฟิศสเปซก็ได้นะคะสำหรับคนที่มองหาโฮมออฟฟิศอยู่นะคะเพราะว่าห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะบรรยากาศดีนะคะมีสามารถเปิดออกไปนะคะอุ๊ย ใช่ค่ะ ค่ะตรงนี้เป็นมุ้งลวดนะคะซึ่งมุ้งลวดเนี่ยติดจากภายนอกนะคะเป็นแบบลอกได้เป็นแบบตีนตุ๊กแกนะคะชั้นล่างสำหรับห้องนี้ก็คือเป็นแบบลอกเป็นตีนตุ๊กแกเนี่ยทุกบานเลยค่ะนะคะซึ่งมันก็ดีสำหรับคนที่ไม่ชอบแมลงหรือยุงนะคะสามารถที่เปิดโล่งและให้อากาศภายนอกเข้ามาได้ค่ะแล้วห้องนี้นะคะพื้นเนี่ยคือจะเป็นปูเป็นกระเบื้องคอตโต้ลายไม้สีขาวนะคะแล้วก็ปนสีเทาและน้ำตาลอ่อนๆนะคะปูแบบก้างปลานะคะค่ะห้องน้ำค่อนข้างกว้างค่ะนะคะประตูห้องน้ำสีขาวนะคะเป็นไม้ทาสีขาวนะคะผนังจะเป็นปูนเปลือยทาสีนะคะพื้นก็จะเป็นปูนเปลือยขัดมันทาสีนะคะจริงๆแล้วเป็นกระเบื้องแบบเรียนแบบปูนเปลือยนะคะออกโทนสีน้ำตาลทองแต่ตัวของผนังเนี่ยคือปูนเปลือยนะคะปูนเปลือยทาสีดำนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์ค่ะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะคะลายหินอ่อนค่ะสุขภัณฑ์จะเน้นเป็นสีขาวทองนะคะมีเรนชาวเวอร์เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ดูทันสมัยเลยทีเดียวนะคะ ก็ดูสนุกดีค่ะดูแล้วไม่น่าเบื่อนะคะเพดานของบ้านเนี่ยค่อนข้างสูงประมาณ3 เมตรนะคะค่ะด้านนอกตรงเนี้ยจะเป็นลานซักล้างนะคะคือจะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ซิงค์ไว้สำหรับแบบขยี้ผ้าสักเล็กน้อยนะคะเป็นโซนทำความสะอาดของแม่บ้านอีกค่ะก็จะอยู่ติดกับห้องนี้นะคะล็อกได้ค่ะเดี๋ยวจะไปดูห้องนอนอีกห้องนะคะดูกว้างและโล่งดีค่ะห้องบ้านหลังนี้ส่วนปลั๊กและสวิตช์ไฟนะคะเขาก็จะแบบใช้อุปกรณ์ที่เขานำเข้าจากประเทศจีน ใช่ค่ะ ค่ะก็จะมีตู้เก็บรองเท้านะคะตู้เก็บของค่ะตู้เก็บของใต้บันไดนะคะแล้วก็ตู้เก็บกุญแจนะคะสามารถเก็บของพวกกระเป๋าเดินทางนะคะไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเราก็จะโชว์นะคะเป็นห้องพักผ่อนอีกห้องซึ่งห้องนี้เนี่ยอาจจะเป็นห้องที่ไม่ได้ติดทีวีไว้ให้จะเป็นห้องเอาไว้อ่านหนังสือนะคะค่ะพื้นจะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะโอเวอร์ไซส์นะคะสีน้ำตาลเทาค่ะเป็นวิวของสระว่ายน้ำนะคะค่ะก็จะสามารถเปิดกว้างได้นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือติดมุ้งลวดแบบตีนตุ๊กแกไว้แต่ตรงนี้จะเป็นมุ้งลวดที่เปิด บานเลื่อน เป็นบานเลื่อนจากภายในนะคะค่ะค่ะสระว่ายน้ำขนาด4 คูณ 10 เมตรเนี่ยนะคะก็จะมีห้องเครื่องตรงนั้นแต่ด้วยความที่ว่าหน้าฝนนะคะก็แล้วไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลยเดรนน้ำทิ้งนะคะเพื่อให้การดูแลมันง่ายขึ้นแล้วก็เขาแพลนที่ว่าเขาจะไม่อยู่นะคะจะกลับต่างประเทศไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าครอบครัวที่ต่างประเทศก็เลยกะว่าไม่มีน้ำจะดีกว่านะคะจะได้ง่ายต่อการดูแลค่ะห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดประมาณ4 เมตรครึ่งคูณ 6นะคะค่ะผนังทาด้วยสีน้ำตาลนะคะมีพัดลมและไฟที่ฝ้าเพดานแล้วก็เล่นนะคะมีลูกเล่นบนฝ้าเพดานด้วยนะคะเพดานก็สูงประมาณสัก3 เมตร 30 เซนได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอน อีกห้องนะคะซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวนะคะตอนนี้ใช้เป็นห้องทำงานอยู่นะคะจริงๆก็ยังไม่เคยใช้งานเลยค่ะแต่ก็เลยมีเฟอร์นิเจอร์นะคะทำไว้หลวมๆนะคะ
ชอบประตูนะคะ ประตูที่มันเป็นแบบแนววินเทจนิดๆนะคะดูนะคะเป็นประตูเปิดออกนะคะเป็นแนวดีไซน์ของประตูจะเป็นน่าจะเป็นประตูของบ้านเดิมก่อนที่จะรีโนเวทมาเขาใช้ของเดิมแต่ว่าพอรีโนเวทแล้วการเล่นสีการฟังก์ชันนี่คือแบบก็ดูลงตัวนะคะดูไม่ได้ขัดกันนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ก็เป็นแบบรวมๆนะคะสามารถที่ใช้เป็นออฟฟิศก็ได้เป็นห้องนอนก็ได้นะคะห้องนี้ก็ไม่ได้มีเครื่องปรับอากาศนะคะขนาดห้องอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 4 เมตรนะคะมีห้องน้ำในตัวแต่ห้องน้ำเนี่ยคือจะต้องแชร์นะคะกับแขกที่ใช้ชั้นล่างแล้วก็คนที่ใช้สระว่ายน้ำสามารถแชร์ห้องน้ำห้องนี้ได้เช่นกันค่ะห้องน้ำกว้างนะคะห้องน้ำกว้างประมาณ2 เมตรคูณ 5 เมตรค่ะมีประตูเดินออกไปทางสระว่ายน้ำอันนี้เป็น access สำหรับคนที่ต้องการขึ้นจากสระว่ายน้ำแล้วเข้ามาใช้ห้องน้ำนะคะสีขาวโล่งสบายตานะคะพื้นกระเบื้องเนี่ยที่ใช้เนี่ยเป็นแบบไม่ลื่นนะคะเพราะสัมผัสพื้นผิวได้ค่ะเป็นพื้นผิวนอนสลิปหรือกระเบื้องกันลื่นนะคะมีหน้าต่างระบายอากาศแล้วก็มีมุ้งลวดด้วยนะคะสามารถเปิดระบายอากาศได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมชั้น2กันนะคะซึ่งจะมี3ห้องนอนนะคะ3ห้องน้ำแต่ว่ามีห้องนอนหนึ่งนะคะพอดีน้องกำลังเรียนออนไลน์อยู่นะคะแต่เราก็จะไม่รบกวนน้องแต่เราจะพาชมทุกห้องค่ะตามออกมานะคะกันค่ะขอบคุณค่ะค่ะพื้นนะคะของบันไดเนี่ยจะเป็นพื้นไม้จริงนะคะราวจะเป็นโลหะนะคะก็จะมีราวบันไดสีทองแล้วก็สีดำนะคะกว้างอยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะคะ50 เซนค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถงบันไดมีแชนเดเลียร์นะคะสีทองค่ะมีหน้าต่างนะคะสำหรับรับแสงแล้วก็ระบายอากาศด้วยค่ะก็ตรงโถงบันไดเนี่ยนะคะก็จะมีมุมนั่งเล่นนะคะเป็นวิวหน้าบ้านนะคะมองผ่านตรงนะคะกระจกกรอบกระจกนะคะที่เป็นทรงโค้งนะคะทรงวงกลมค่ะก็จะเห็นบรรยากาศของบ้านค่ะตรงโถงบันไดนะคะพื้นก็จะเป็นพื้นเซรามิกนะคะลายหินอ่อนสีน้ำตาลนะคะตรงโถงที่นั่งนี้จะมีเพดานพัดลมเพดานอยู่1 อันนะคะเพราะว่าตรงนี้เราจะไม่มีแอร์นะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนใหญ่กันค่ะห้องนอนใหญ่นะคะค่อนข้างกว้างค่ะก็ขนาดก็6 เมตรนะคะคูณ 6 เมตรสำหรับในโซนของบริเวณห้องนอนนะคะแล้วมีระเบียงหน้าห้องค่ะระเบียงค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะใช่ค่ะเชิญน้องปาล์มค่ะชมระเบียงนะคะบ้านก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นโคโลเนียลใช่ไหมคะพี่อุ๋มใช่ค่ะตรงรั้วก็จะติดเป็นก็จะสไตล์ค่ะเป็นราวระเบียงนะคะใช่ค่ะสีขาวค่ะประตูบานสไลด์นะคะสีขาวค่ะพื้นก็จะเป็นพื้นเซรามิกนะคะสีขาวห้องตกแต่งโทนสีเทานะคะติดกระจกบานใหญ่ไว้นะคะคือเขาชอบสีสันเนาะใช่ดูแล้วดูจะชอบแบบผนังสีเทาผ้าม่านสีส้มเก้าอี้สีม่วง mix and match กันได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะค่ะสามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบได้นะคะใช่ค่ะกระจกบานใหญ่นะคะแต่งตัวนะคะสีค่ะเป็นติดกระจกบานใหญ่นะคะมีไฟส่องให้ด้วยนะคะและมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันตู้เสื้อผ้าเลยค่ะจะเป็นแบบตู้เปิดโล่งนะคะแต่ว่ามีผ้าม่านโปร่ง
ติดไว้นะคะ บังสายตา ใช่ ค่ะ อันนี้ข้อดีก็คือจริงๆแล้วมันก็ทำให้เสื้อผ้าเราไม่อับนะคะ ใช่ค่ะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ห้องน้ำนะคะกว้างค่ะเคาน์เตอร์ค่อนข้างสูงนะคะ เป็นหินท็อปแกรนิตนะคะ แล้วก็เป็นวิวด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นมุ้งลวดนะคะ ซึ่งเป็นแบบลอกนะคะเอาไปทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะ แค่ลอกออกมาแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็ดูดขี้ฝุ่นออกนะคะค่ะ ตรงนี้จะเป็นชาวเวอร์นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ค่ะ เราสามารถที่จะติดกระจกเพิ่มนะคะ เพื่อแยกโซนเปียกและแห้งได้ด้วยนะคะค่ะ หรือถ้าต้องการเพิ่มอ่างอาบน้ำนะคะสามารถเพิ่มได้ตรงจุดนี้นะคะค่ะห้องนอนถัดไปนะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะเป็นห้องนอนสำหรับเด็กนะคะซีวานเชี่ยวนะคะตกแต่งไว้ผนังหัวนอนนะคะจะเป็นสีคอรัลหรือส้มคอรัลหรือส้มปะการังนะคะเตียงเหล็กสีขาวนะคะดูน่ารักนะคะอันนี้ต้องเป็นแบบธีมโอเชียนธีมทะเลนะคะนี่เป็นท้องทะเลสีฟ้านะคะปะการัง เห็นแล้วอยากไปทะเลเลยค่ะ เป็นใช่โควิดค่ะก็จะมีหน้าต่างนะคะเปิดได้โล่งนะคะอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะจริงๆชอบบรรยากาศของบ้านหลังนี้ตรงที่มันมันไม่มืดนะคะมันค่อนข้างสว่างนะคะสีสันไม่น่าเบื่อนะคะดูแล้วไม่เหมือนบ้านเก่าเลยเนาะที่รีโนเวทนะคะดูรีโนเวทออกมาได้ทันสมัยนี้นะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะจริงๆทุกอย่างเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนาะค่ะผนังนะคะสีคอรัลประตูสีขาวนะคะค่อนข้างสะอาดห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยก็เป็นท็อปเคาน์เตอร์หินแกรนิตนะคะค่ะสีพื้นสีดำนะคะเป็นกระเบื้องไม่ลื่นนะคะมีหน้าต่างระบายอากาศค่ะแล้วก็เป็นแบบเรนชาวเวอร์ค่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะก็เหมือนเดิมก็คือถ้าเราติดกระจกมาก็จะกันโซนเปียกโซนแห้งได้นะคะค่ะเราไปดูห้องนอนอีกห้องนึงนะคะจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นห้องนอนใหญ่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไซส์ขนาดพอๆกับห้องมาสเตอร์เบดรูมเลยค่ะนี้นะคะกำลังเรียนออนไลน์นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาชมคร่าวๆค่ะห้องนี้นะคะไซส์ของห้องเนี่ยก็คือ4 เมตรนะคะแล้วก็คูณประมาณ6 เมตรนะคะสำหรับเฉพาะโซนของเตียงนอนนะคะเตียงก็จะเป็นเตียงนะคะเหล็กนะคะแนววินเทจสีดำค่ะผนังเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะจะเป็นสีเขียวที่สวยนะคะชอบมากเลยค่ะโทนนี้นะคะด้านนอกก็จะมีระเบียงเหมือนห้องเมื่อสักครู่นี้ค่ะใช่ค่ะค่ะก็จะเป็นทั้งห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนด้วยนะคะเป็นห้องของคุณผู้ชายค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะห้องโน้นจะเป็นห้องคุณผู้หญิงค่ะแต่ตรงนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าบิวอินนะคะซึ่งเราไม่มีบานตู้นะคะเราจะใช้เป็นม่านโปร่งแทนนะคะเพื่อบังสายตานิดนึงเผื่อว่าของมันจะได้แบบดูไม่เห็นว่ามันมีความเป็นไม่เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้องน้ำค่ะพื้นที่ใช้สำหรับห้องนะคะจะเป็นกระเบื้องคอตโต้นะคะลายไม้ค่ะสีไม้สักนะคะค่ะแล้วก็ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะขนาดใหญ่นะคะวิวด้านหลังก็จะเห็นเป็นคลองนะคะค่ะเรียบง่ายค่ะเป็นห้องน้ำที่ดีไซน์เรียบง่ายนะคะแต่กว้างค่ะโล่งโปร่งนะคะเพดานค่อนข้างสูงค่ะเคาน์เตอร์หินอ่อนนะคะกระจกกรอบบานสีทองค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินเปล่านะคะเป็นที่ดิน
สำหรับขายนะคะเป็นแบบของบ้านเพื่อนบ้านนะคะก็ขนาดประมาณ200ตารางวาค่ะไม่ทั้งสองฝั่งนะคะก็จะไม่ติดใครนะคะ แปลงฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ดินเปล่าเช่นเดียวกันก็จะมีความ private สูงมากเลยนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อุ๋มกับน้องปานนะคะพาชมบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการนะคะมีความสงบมีความปลอดภัยนะคะแล้วก็อยู่ใกล้เมืองด้วยค่ะห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะประมาณ9กิโลเมตรนะคะใช้เวลาเดินทางไม่เกิน12นาทีแล้วเข้าเมืองก็ไม่เกิน15นาทีนะคะอยู่ใกล้ตลาดค้าเจริญนะคะตลาด3แยกนะคะไปรวมโชคก็ง่ายนะคะสามารถเดินทางไปเส้นวงแหวนรอบที่3ซึ่งตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำใหม่สะดวกมากเลยค่ะรถไม่ติดนะคะวงแหวนรอบที่2หรือซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยเราก็สามารถคือเส้นนี้จะสามารถไปเชียงรายก็ง่ายนะคะเพราะว่าเป็นทางหลวงนะคะเส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดค่ะ118นะคะไปที่ไหนก็สะดวกที่สุดเลยค่ะเส้นนี้นะคะแล้วก็รถไม่ติดค่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่ออุ๋มหรือน้องปาล์มได้นะคะเบอร์โทรของ City Six Property อยู่ตรงนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะ YouTube Channel ของเรานะคะแล้วก็ติดตามนะคะอสังหาอื่นๆนะคะหรือต้องการฝากขายบ้านคอนโดที่ดินก็ติดต่อเราได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้66 Property อุ๋มและน้องปาล์มขอลาไปก่อนค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ